ดี๋ยวมันจะติดหม้อ ติดกระทะให้มันรอมันเย็นแป๊บนึงเราทำแค่นี้พอเนาะอันนี้จะผัดข้าวต้องแล้วลูกไม่ต้องแล้วงั้นบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่มีไม่รู้นะแต่เวลาเราถ้าผัดก็ได้ผัดเราต้องใส่อย่างนี้ก่อนมันต้องเดี๋ยวดูแล้วมันจะล้นไป